นี้นะคะเราจะมาใช้ Excel นะคะโปรแกรม Excel ในการคำนวณคิด Food Cost ของการทำขนมปังนะคะใครที่ทำ Excel เป็นอยู่แล้วเนี่ยข้ามนี้ไปเลยก็ได้แต่ถ้าใครสนใจอยากจะดูต่อเนี่ยก็คือมาดูตามกันเลยนะคะอันเนี้ยน้ำจะใส่สูตรไว้ตาม Baker Percentage นะคะคำว่า Baker Percentage ก็คือในที่นี้ก็คือใช้แป้งให้แป้งเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งนะคะก็คือน้ำหนัก ingredient ที่เหลือทั้งหมดนะคะมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักแป้งรวมทั้งหมดนะคะเราก็จะมาใส่สูตรยกตัวอย่างน้ำขึ้นสูตรเอาไว้ให้แล้วนะคะในเนี้ยเราก็จะใส่สูตรไปเลยเนี่ยค่ะมาถึงปุ๊บใส่ตาม Baker Percentage ใส่ตัวกรัมถ้าใครดูคลิปที่แล้วเขาก็จะมีวิธีการใส่การคำนวณสูตรตามหลักของ Baker Percentage มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเราแค่เพิ่มคอลัมน์ต่างๆนะคะก็คือเราต้องหาราคาต่อหน่วยของที่เราซื้อมานะคะน้ำเองน้ำก็จะยกตัวอย่างเราหาราคาแป้งขนมปังแป้งโควิดเอามาใส่ตรงนี้นะคะถึงเวลาอันเนี้ยเราใส่ไว้เพื่อที่ว่าเวลามาดูคนอื่นมาดูก็จะได้เข้าใจไปด้วยนะคะว่าราคาต่อหน่วยมันคือเท่าไหร่แต่หน่วยต่างๆถึงเวลาเราควรจะต้องเอาราคาทั้งหมดมาหารให้ออกมาเป็นกรัมนะคะยกตัวอย่างอันเนี้ยราคาแป้งยกตัวอย่างสมมุติแป้งมาราคาเนี่ยกิโลนึงดูแป้งตาหงเนี่ยซื้อมาจากแมคโคร41 บาทต่อ1กิโล1กิโลก็คือ1,000 กรัมเพราะฉะนั้นสูตรตรงที่นี้ก็คือเราต้องมาหาราคาต่อกรัมก่อนก็คือเราจะใช้เท่ากับทุกครั้งที่เริ่มสูตรเท่ากับราคามันคือ41หารด้วย 1,000 นะคะออกมาก็จะเป็นราคาอันนี้เป็นราคาบาทต่อกรัมนะคะอันนี้ก็เหมือนกันคอลัมน์ที่2เท่ากับ72หารด้วย 1,000 กรัมนะคะหารด้วย 1,000เราก็จะได้เนี่ยราคาต่อกรัมออกมาอันเนี้ย27 บาทต่อ6กิโล6กิโลก็คือ 6,000 กรัมก็เท่ากับ27 บาทอันนี้น้ำยกตัวอย่างให้คิดน้ำคร่าวๆสมมุติเราจำเป็นจะต้องซื้อน้ำ6ลิตรอันนี้คือเอาราคาเหมือนน้ำแกลลอนเอามาคิดนะคะ27หารด้วย 6,000 นะคะแล้วก็มันก็จะเห็นเลยว่ามันน้อยมากเลยฮะแต่ว่ามันจะมีสูตรมันจะมีค่าของมันอยู่เนี่ยถ้าเราเติมเราก็จะรู้ว่าน้ำเนี่ยราคาน้อยมากแต่ว่าใส่ไว้เถอะนะคะแล้วอันเนี้ยเท่ากับ7 บาทอันนี้เป็นเกลือ7 บาทหารด้วย500 กรัมเนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันเนี้ยเท่ากับยีสต์เนี่ย130 บาทหารด้วย500 กรัมนะคะแล้วก็อันต่อไปก็คือเนยถ้าเรา129หารด้วย200 กรัมนะคะเท่ากับเริ่มต้นสูตรเริ่มต้นด้วยคำว่าเท่ากับเสมอนะคะ170หารด้วย 5,000 นะคะคือหารออกทุกอย่างออกมาเป็นกรัมอันนี้สมมุติเราใส่ถั่วใส่ผลไม้ราคา370หารด้วย454นะคะเนี่ยเราทุกอย่างพอเราได้เป็นกรัมอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะสามารถคิดต้นทุนได้ด้วยการเราจะเอาคอลัมน์เนี้ยเอาตัวสูตรของเราเป็นกรัมมาคูณกับราคาต่อกรัมนะคะก็เริ่มต้นด้วยพิมพ์เท่ากับเห็นไหมทุกอย่างเริ่มต้นด้วยเท่ากับคอลัมน์นี้คูณด้วยคอลัมน์ที่เป็นกรัมเนี่ยคูณด้วยคอลัมน์ที่เป็นฟู้ดคอสต์นะคะแล้วก็กดคลิกเท่านี้เองเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นเป็นเดี๋ยวนี้เครื่องมันสมัยใหม่มันก็ขึ้นเป็นออโต้ฟิลให้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ติ๊กถูกไปได้เลยเห็นไหมคราวนี้เราก็ได้ละตรงไหนที่ไม่ใช้เราก็มาลบออกนะคะเนี่ยเสร็จแล้วคราวนี้ตรงไหนที่มันไม่ถูกเราก็มาลบออกได้นะคะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลยว่าราคาทั้งหมดคูณออกมาจากกรัมตรงนี้คูณด้วยราคาต่อกรัมออกมาเป็นราคาต้นทุนนะคะแล้วเราก็มารวมผลรวมของทั้งหมดก็กดเท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า sum เห็นไหมเครื่องมันรู้เรื่องเลยนะพอพิมพ์เท่ากับปุ๊บมันก็ขึ้นสูตรมาให้เลยว่า sum ตรงนี้เราก็เลือกไปเลยถูกต้องค่ะก็ enter ได้เลยเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะได้ total food cost ในการทำขนมปังออกมาเนี่ยน้ำหนักโด 1,930 กรัมเนี่ยเราจะรู้เลยว่า total food cost มัน210 บาทจุด
ทศนิยมนิดหน่อย67 สตางค์แค่นั้นเองคราวนี้ยกตัวอย่างว่าถ้าเราอยากทำไอ้ขนมปังเนี่ยสมมุติเราทำออกมาเป็นก้อนนะคะไอ้1,930เนี่ยถ้าเราทำออกมายกตัวอย่างในที่นี้เราอยากทำแบบออกมาเป็น4ก้อนนะคะเราก็จะสามารถเอาตัวฟู้ดคอสตรงนี้นะคะเราสามารถคิดราคาต่อ1โลฟต่อ1ก้อนได้เลยก็คือแค่กดเท่ากับตรงนี้นะคะเลือกราคาคอสเนี่ยแล้วก็กดเครื่องหมายหารแล้วก็มาเลือกจำนวนชิ้นตรงนี้นะคะแล้วก็กดเท่ากับมาเราก็จะรู้เลยว่าราคาต้นทุนเนี่ยมันคือเท่านี้เองถ้าตัวเลขมันลกลุงลังไปเราก็มาปรับจุดทศนิยมให้มันน้อยลงได้เหลือ2จุดพอ2หลักพอแค่นั้นค่ะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราทำขนมปังมาเนี่ยเห็นไหมสูตรเราไอสูตรที่เราทำตรงนี้มานะคะได้น้ำหนักโด1,930เราจะหั่นออกมาเป็น4ก้อนเพราะฉะนั้นน่ะออกมาฟู้ดคอสต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยออกมา52 บาทเท่านั้นเองคราวนี้ที่เหลือเราก็มาคิดว่าเราจะขายราคาขายที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะแต่แนะนำเลยนะคะถ้าทำขายเนี่ยฟู้ดคอสเป็นเท่าไหร่ราคาอย่างต่ำเวลาคุณขายเนี่ยคูณ3เท่าไปเลยเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะไม่ cover ค่าแพคเกจจิ้งไม่ cover ไม่ครอบคลุมต้นทุนอย่างอื่นของคุณนะคะคิดง่ายๆนะคะตามหลักแบบว่าเวลาคนเขาขายอาหารกันน่ะยกตัวอย่างเวลาขายอาหารที่มันจะอยู่ในร้านอาหารหรืออะไรก็ตามส่วนใหญ่ฟู้ดคอสเขามักจะเป็นประมาณแบบ 30% ของราคาขายทั้งหมดนะคะเราก็ใช้หลักการเดียวกันมาใช้คิดกับพวกเบเกอรี่ก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะแบบว่าคูณไป3เท่า4เท่าก็ได้แล้วแต่เพราะว่าก็ต้องคิดด้วยว่าของที่ทำบางทีมันจะต้องมีการเสียต้องมีการมันเน่าเสียได้นะคะเราก็ต้องคิดเผื่อตรงนี้ด้วยไม่ใช่อยู่ดีๆมาเห็นราคาเท่านี้ไปบวกอีก10 บาทแค่นั้นเองนั่นก็เลยจะบอกว่าขายอย่างนั้นน่ะมันจะเหนื่อยฟรีนะคะเพราะจริงๆแล้วการขายขนมมันไม่ได้แค่เรื่องต้นทุนของวัตถุดิบอย่างเดียวมันเกี่ยวกับแรงงานด้วยนะคะบางครั้งตอนนี้คุณทำคนเดียวคุณทำขนมขายคุณใช้ตัวคุณคนเดียวคุณลืมให้เงินเดือนตัวเองหรือเปล่ามันจะต้องมีการที่ต้องคิดเผื่อตรงนี้ไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเสนอไว้ให้คิดนะคะแล้วแต่ละคนนะคะใครสนใจคลิปดีๆสาระดีๆอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Food Deco ได้นะคะ